ครับก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็คันนี้ลูกค้าส่งมาจากกทมนะครับ คันนี้ก็ทำหลายอย่างอยู่คันนี้ก็เริ่มใหม่ทั้งคันแล้วก็แปลงชุดโปรอาร์มหน้าหลังนะครับแล้วก็ทำเครื่องทำอะไรใหม่หมดอะวันนี้ปลุกมาทั้งวันเพิ่งติดครับเดี๋ยววันนี้จะให้ฟังเสียงก่อนซ่อมนะครับอันนี้ของพี่ลูกค้าที่อยู่กทมนะครับก็ขอบคุณพี่ด้วยครับพี่ลูกค้าด้วยที่ไว้ใจทางร้านเรานะครับก็ทำด้วยใจครับไม่ได้ทำด้วยเงินเพราะว่าผมส่วนตัวผมชอบ NSR แล้วก็เล่น NSR มันหลายปีครับโอเคครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยกว่าจะติดได้อันนี้เสียงก่อนซ่อมนะครับยังไม่ได้ก็ต่อตรงกันไปก่อนให้มันติดกันให้จะได้ฟังเสียงว่าประเมินเครื่องว่าต้องซ่อมต้องอะไรบ้างจะใช้งบประมาณเท่าไหร่โอเคครับอันนี้เป็นตากลมนะครับ 150 RR สภาพมาทีแรกก็พอดูได้ครับแต่ชุดสีแตกเยอะไปหน่อยแต่ต้องคุยกับร้านรับทำสีว่าเขาซ่อมไหวไหมไม่ไหวก็คงต้องเบิกใหม่ครับอาจจะเป็นมือสองก็ได้ให้ดูสภาพโดยรวมนะก็พอได้ครับแต่ว่าข้างนอกครับข้างในเรายังไม่เห็นข้างหลังพี่เขาใส่ล้อชุดทั้งชุดล้อชุดอาร์มของน่าจะเป็นของ TZM มาครับของ Yamaha ตรงสเตอร์น่าจะใช่ของ TZM เลยก็ประมาณนี้ครับย้อนแสงไปหน่อยโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยแล้วคลิปจะยาวไปอันนี้เป็นชุดโปรอาร์มที่พี่เขาส่งมาด้วยกับรถนะครับขาดก็คือขาดบูซ้ายขวาแล้วก็แกนกลางของแกนของแขนอาร์มครับอันนี้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ถ้าไม่มันหายากพวกนี้มันติดไปกับอาร์มส่วนมากหาไม่ได้ก็คงต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะยังดีที่มีคาลิปเปอร์หลังมาด้วยกระทุ้งก็ใช้กระทุ้งเดิมติดรถได้โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับกว่าจะติดเล่นเอาครึ่งวันเลยโอเคฟังเลยครับโชว์ปิดแจต่อตรงเรียบร้อยไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวคือผ่อนไม่ได้ก็ไม่ได้จอดนานครับอันนี้จอดนานมากพี่เขาบอกเท่าที่เห็นชัดๆเลยก็คือลูกปืนแกนบาลานซ์นะครับดังแน่นอนแล้วก็ลูกปืนข้างข้อนี่ดังแน่นอนซีนข้างข้อซ้ายขวาก็ดังไม่ดังรั่วลูกปืนข้างข้อดังแล้วก็ซีนแกนบาลานซ์นี่รั่วแน่ๆลูกปืนแกนบาลานซ์ด้านซ้ายดังการนี่เดี๋ยวต้องสตาร์ทอีกทีหนึ่งเดี๋ยวฟังแต่ถ้าให้ชัวร์ก็คงต้องเปลี่ยนแต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไม่ได้แต่ถ้าไปขับโหดขับทริปไกลๆก็คงต้องเปลี่ยนนะฟังอีกทีหนึ่ง
การก็พอได้ครับการพอได้อยู่ เดี๋ยวถอดดูก่อนถ้าเทียมก็คงต้องเปลี่ยนแต่ถ้าแท้ก็ยังได้อยู่โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนซ่อมของพี่จากกทมเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำอีกหลายคันจอดอยู่นู่นยังไม่ได้ทำเลยแล้วก็คุมไว้นี่ก็ใช่ข้างในแล้วก็หลายๆคันที่ยังไม่ได้เอามาซ่อมพอดีทำคนเดียวแล้วก็อีกคนนึงก็น้องชายได้ทำหลายอาชีพหน่อย โอเคครับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเสร็จหรือว่ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ